การได้ยินและมลพิษทางเสียงและการป้องกันค่ะเชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะมลพิษทางเสียงและการป้องกันนะคะเสียงรบกวนที่ดังและมีระดับเสียงสูงและก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้ฟังเป็นมลพิษทางเสียงค่ะองค์การอนามัยโลกได้ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับระดับเสียงดังนี้เสียงรบกวนในชุมชนมีระดับเสียงเฉลี่ยไม่เกิน70เดซิเบลเสียงรบกวนในสถานประกอบการองค์การอนามัยโลกกำหนดเสียงและช่วงเวลาการทำงานสูงสุดไว้ที่85เดซิเบลไม่เกิน8ชั่วโมงค่ะมาตรฐานระดับเสียงที่เกี่ยวข้องกับสถานประกอบการดังนี้กำหนดให้ภายในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างคนใดคนหนึ่งทำงานดังต่อไปนี้ 1. ไม่เกินวันละ7ชั่วโมงจะต้องมีระดับเสียงที่ลูกจ้างได้รับต่อวันไม่ติดต่อกันไม่เกิน91เดซิเบล 2. เกินวันละ7ชั่วโมงแต่ไม่เกิน8ชั่วโมงจะต้องมีระดับเสียงที่ลูกจ้างได้รับติดต่อกันไม่เกิน90เดซิเบล 3. เกินวันละ8ชั่วโมงจะต้องมีระดับเสียงที่ลูกจ้างได้รับติดต่อกันไม่เกิน80เดซิเบล 4. นายจ้างจะให้ลูกจ้างทำงานในที่มีเสียงเกินกว่า140เดซิเบลไม่ได้แนวทางการลดมลพิษทางเสียงนะคะอาจทำได้3วิธีค่ะ 1. การควบคุมที่แหล่งกำเนิดเสียง 2. การควบคุมทางผ่านของเสียงนะคะอาจทำได้2ลักษณะคือการเพิ่มระยะทางระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงกับผู้ปฏิบัติงานของประชาชนและการใช้วัสดุดูดกลืนเสียง 3. การควบคุมที่ผู้รับเสียงอาจทำได้2วิธีคือการกำหนดเวลาทำงานให้เป็นไปตามมาตรฐานระดับเสียงที่กำหนดไว้และการใช้เครื่องป้องกันอันตรายต่อหูเพื่อลดระดับเสียงซึ่งมี2ลักษณะคือเครื่องอุดหูสามารถลดระดับเสียงได้ 15-25 เดซิเบลค่ะและเครื่องครอบหูสามารถลดระดับเสียงได้ 30-40 เดซิเบลค่ะหูกับการได้ยินนะคะเสียงที่แผ่วเบาเกิดจากการถ่ายโอนพลังงานการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงผ่านอากาศกระทบเยื่อหุ้มเยื่อแก้วหูซึ่งมีความไวมากจากการศึกษาโครงสร้างและการทำงานของหูพบว่าการสั่นของเยื่อแก้วหูเล็กน้อยเท่านั้นมีผลต่อประสาทรับรู้ในการได้ยินของคนเราแล้วค่ะส่วนประกอบของหูโดยคร่าวๆนะครับประกอบไปด้วยกระดูกหูเยื่อแก้วหูคอเคลียร์ประสาทรับเสียงค่ะหูของคนเราแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะหูส่วนนอกหูส่วนกลางและหูส่วนในค่ะขอบเขตความสามารถของการได้ยินเสียงของคนเรานะคะขึ้นอยู่กับระดับเสียงและความถี่เสียงค่ะจากการศึกษาความสามารถทางการได้ยินของคนปกติพบว่าช่วงความถี่และระดับเสียงที่คนเราสามารถรับรู้ได้มีความสัมพันธ์กันค่ะเราเริ่มได้ยินประมาณ 20-30 เฮิรตซ์เสียงที่ใช้พูดคุยสนทนาโดยทั่วไปมีความถี่ในช่วง 1,000 ถึง 8,000 เฮิรตซ์ค่ะค่ะพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ